بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขสันติความเอ็นดูเมตตาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบกับนะครับนักเรียนทุกคนเลยแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่ศึกษานะครับทำความเข้าใจกับหลักการนะครับของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ทุกสัปดาห์เลยอัลฮัมดุลิลละห์นะครับอาทิตย์นี้เสาร์ว่าจะบางตาไปนิดนึงหายไปกับฝนหรือหายไปกับน้ำหรือเปล่าบางคนอาจจะออกจากบ้านไม่ได้นะครับก็ขอดุอานะครับช่วยกันขอดุอาขอให้อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้สิ่งที่พระองค์ได้ทรงประทานมาให้กับเรานั้นสร้างประโยชน์นะครับเราอย่ามองในแง่ที่ไม่ดีกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นอันขาดนะครับอย่ามองว่าพระองค์นั้นอยากจะลงโทษเรานะครับอย่ามองว่าพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ความยากลำบากในชีวิตของเรามองอย่างนั้นไม่ได้ผู้ศรัทธาต้องมองในแง่ดีกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหลายอย่างนะครับเราเองเนี่ยก็เห็นนะครับว่าเวลาที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานสิ่งใดมาให้ย่อมที่จะมีฮิกมะห์แปลว่าสิ่งที่ทำให้มนุษย์นั้นได้ตรึกตรองใช้สติปัญญาในการที่จะพิจารณาสิ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้กับเรานะครับอัลฮัมดุลิลละห์วันนี้ก็ต้องนะครับบอกอย่างนี้ว่าโดยปกติแล้วคาบที่3เป็นของอาจารย์อับดุลฮากีมนะครับอาจารย์อับดุลฮากีมติดภารกิจแล้วก็ขอสลับกับผมนะครับสัปดาห์หน้าเดี๋ยวอาจารย์อับดุลฮากีมมาสอนในคาบ3แทนผมเช่นกันนะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับเราเข้าสู่บทเรียนนะครับในเรื่องของอันฮะดีษนะครับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตั้งแต่นะครับผมทำหน้าที่ตรงเนี้ยในเรื่องของอันฮะดีษนะครับทุกๆฮะดีษเนี่ยนะครับผมพยายามที่จะคัดสรรนะครับพยายามที่จะใช้ความรู้ที่มีอยู่นะครับในการที่จะเลือกแล้วก็ดูในเรื่องของหะดีษที่มันถูกต้องมันซอฮีฮ์ไหมมันชัดเจนไหมทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหลายทั้งปวงครับทุกๆหะดีษที่ผมนำมาสอนที่นี่เป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์นะครับเป็นหะดีษที่ถูกต้องสามารถที่จะนำมาเป็นหลักฐานของศาสนาได้หลักฐานของศาสนาแน่นอนนะครับมีอยู่2อย่างด้วยกันหลักๆนะครับเรื่องของหลักฐานของอัลกุรอานของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นลำดับแรกที่เราจะต้องนำมาเป็นหลักฐานเพื่อที่จะหาข้อตัดสินของอิสลามของเราเสร็จแล้วไล่ลองลงมานั่นก็คือหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ3หะดีษแล้วที่ผมนำมาสอนที่นี่นะครับหะดีษต้นแรกเนี่ยที่เรียนกันไปนะครับก็คือหะดีษที่พูดถึงนะครับ3ผลงานที่อัลลอฮ์ทรงรักมากที่สุดเลยหะดีษต้นแรกนะครับ1การละหมาดในตอนต้นของเวลาจำได้ไหมครับจำได้อัลฮัมดุลิลละห์2การทำความดีทดแทนบุญคุณของพ่อแม่แล้วก็3การต่อสู้เสียสละตัวเองเสียสละชีวิตทรัพย์สินไปในหนทางของอัลลอฮ์ที่เรียกว่าญิฮาดนะครับ
เสร็จแล้วก็ไล่เลียงมาต่อนะครับที่พูดถึงหะดีษที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมออกมาจากบ้านของท่านล่าช้าในการที่จะละหมาดอีชาใช่ไหมครับหะดีษซอฮีฮ์เสร็จแล้วนะครับก็ไล่เลียงกันมาต่อเนื่องนะครับว่าหะดีษนะครับที่พูดถึงอะไรครับพูดถึงผลบุญที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงตอบแทนให้กับผู้ที่ไปร่วมละหมาดญะมาอะห์นะครับผลบุญได้เท่าไหร่ครับวะยีนะครับผลบุญที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงตอบแทนให้กับผู้ที่เดินทางนะครับออกจากบ้านอาบน้ำละหมาดอย่างดีเลยนะครับทุกย่างก้าวมาลาอิกะฮ์ขอดุอาให้แล้วก็ไปร่วมละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิดหรือที่มุศอลลานะครับแล้วก็รอเวลาในการที่จะละหมาดของเวลาต่อไปเนี่ยอัลลอฮ์จะมอบผลบุญให้กับผู้ที่ได้ปฏิบัตินั้น25แล้วก็27ยังไงอะครับขัดกันไหมเนี่ยหะดีษสองต้นเนี่ยขัดกันไหมครับไม่ขัดหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นไม่ขัดกันแม้แต่บทเดียวนะครับถ้าเราทำความเข้าใจแล้วก็ดูมุมมองของนักวิชาการที่อธิบายหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นไปในทิศทางเดียวกันทั้งหมดเลยทั้งหลายทั้งปวงนั่นก็แสดงให้รู้ว่าทั้ง25เท่าและก็27เท่านั้นพูดในเรื่องของผลที่มันทวีคูณในเรื่องของผลบุญที่อัลลอฮ์จะมอบให้เอาแหละครับวันนี้หะดีษ2บทนะครับที่พูดในเรื่องเดียวกันละหมาดนี่ดีไหมครับละหมาดเป็นอิบาดะห์นี่แปลว่าสิ่งที่จะต้องมีหลักฐานสั่งใช้จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เคยได้ยินกันมานะครับว่าถ้าเป็นอิบาดะห์ต้องถามหาหลักฐานใช้ส่วนคำพูดที่หลายคนอาจจะบอกนะครับว่าเวลาเขาทำสิ่งที่มันเป็นอุตริกรรมหรือที่เรียกว่าบิดอะห์เขาถามไหนหลักฐานห้ามเนี่ยใช่ไหมครับไม่ใช่ละเข้าใจผิดละหลักฐานที่เป็นอิบาดะห์ที่เราจะละหมาดจะถือศีลอดจะละหมาดซุนนะห์ละหมาดก่อน2รอกะอัตหลัง4รอกะอัตทั้งหลายทั้งปวงต้องมีหลักฐานจากศาสนาเท่านั้นจะมาถามหาหลักฐานห้ามได้ไหมไม่ได้แต่ถ้าเป็นเรื่องของดุนยาเนี่ยการดำเนินชีวิตการทำมาหาเลี้ยงชีพนะครับการประกอบสัมมาอาชีพแต่ละอย่างก็ไปดูนะครับว่าถ้าไม่ได้มีหลักฐานมาห้ามเราสามารถที่จะปฏิบัติได้ล่ะครับเนี่ยพื้นฐานที่เราจะต้องทำความเข้าใจเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราไม่เข้าใจตรงนี้เนี่ยหลายคนแม้กระทั่งผู้รู้เองนะครับวะยิซอละแม้กระทั่งผู้รู้เองบางครั้งแล้วเราบอกสิ่งนี้ทำไม่ได้เขาถามหลักฐานห้ามเหมือนเราถามเมาริดเนี่ยเขาถามย้อนกลับมาหาเราเขาบอกไหนหลักฐานห้ามอัลลอฮฺอักบัรอัสตัฆฟิรุลลอฮ์นี่คือความจะบอกว่าอย่าเฮไหมก็อาจจะเป็นผู้ที่รู้มากนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นผู้ที่หาช่องนะครับในเรื่องราวของอันอิสลามในเรื่องราวของศาสนาอันตรายนะครับต้องระมัดระวังให้ดีเอาแหละครับพูดถึงเรื่องละหมาดนะครับก็มีทั้งตัวบทนะครับของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พูดเอาไว้นะครับในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน
ละหมาดของเราเนี่ยนะครับโดยพื้นฐานแล้วที่เราได้เข้าใจนะครับว่าเป็นหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านนบีนั้นอิสเราะห์แล้วก็มิอ์รอจขึ้นไปรับบัญชาใช้จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด50เวลาเบื้องต้นเท่านั้นนะครับเบื้องต้นเสร็จแล้วก็มีการไล่เลียงมาขอลดหย่อนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามานะครับให้เหลือแค่เพียง5เวลาด้วยกันแต่ผลบุญ5กับ50เนี่ยเท่าเดิมนะครับนี่คือความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเสร็จแล้วนะครับเราเคยพูดกันนะครับว่าการละหมาดในตอนต้นของเวลานั้นประเสริฐที่สุดแล้วยกเว้นการละหมาดอีชาเท่านั้นนะครับการละหมาดที่ประเสริฐของละหมาดอีชานั่นก็คือละหมาดในตอนช่วงท้ายของเวลาแรกของตอนกลางคืนเวลากลางคืนแบ่งออกเป็น3ส่วนด้วยกันนะครับถ้าจะมองแล้วเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสักช่วง4 ทุ่มด้วยกันนะครับ4 ทุ่ม3 ทุ่มครึ่งไล่ไปจนถึง4 ทุ่ม4 ทุ่มครึ่งเป็นช่วงเวลาที่อัฟฎอลที่สุดประเสริฐที่สุดในการที่จะละหมาดนะครับวันนี้มาดูกันนะครับว่าในการละหมาดซุนนะห์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งก่อนแล้วก็หลังเนี่ยนะครับมีตัวบทหลักฐานจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทั้งหมดเลยนะครับละหมาดซุนนะห์เนี่ยนะครับมีเวลาที่ห้ามในการละหมาดไหมแล้วบางคนอาจจะบอกนะครับว่าแม้กระทั่งตอนกลางคืนละหมาดกิยามุนนะครับกิยามุรอมฎอนกิยามุนเลนละหมาดวิเตรละหมาดตะฮัจญุดละหมาดได้ตลอดทั้งคืนเลยใช่ไหมครับแต่ในทางศาสนามีช่วงเวลาของการห้ามละหมาดซุนนะห์อยู่นะครับหะดีษซอฮีฮ์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับเป็นคำรายงานในบันทึกของนักบันทึกหะดีษหลายๆท่านเลยมีทั้งในของบันทึกของท่านอิหม่ามบุคอรีนะครับอิหม่ามบุคอรีมีอิหม่ามมุสลิมมีอิบนุมาญะห์มีนะครับในบรรดานักบันทึกหะดีษนะครับยกเว้นในบันทึกของท่านอิหม่ามอะห์มัดนะครับที่ไม่ได้มีบันทึกหะดีษต้นนี้เอาไว้หะดีษต้นนี้นะครับเป็นการพูดถึงการห้ามละหมาดนะครับซุนนะห์หลังจากการละหมาดซุบฮีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่การละหมาดซุบฮีของเราเนี่ยเราตื่นขึ้นมาสมมุตินะครับตี 3:30ละหมาดตะฮัจญุดนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนั่งซิกรุลลอฮ์ไปจนไล่ไปละหมาด2 รอกะอะฮ์ก่อนละหมาดซุบฮีละหมาดซุนนะห์ก่อนละหมาดซุบฮีเนี่ยครับผลบุญที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงตอบแทนให้นั่นก็คือดีกว่าโลกทั้งใบนี้แล้วก็ดีกว่าสิ่งที่อยู่ในดุนยาทั้งหมดแล้วนี่คือผลบุญที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนให้แค่เพียงเราละหมาดนะครับซุนนะห์2 รอกะอะฮ์ก่อนละหมาดซุบฮีนะครับละหมาดซุนนะห์ก่อนละหมาดซุบฮีเนี่ยถ้าไปดูในแบบฉบับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับท่านแทบจะไม่เคยทิ้งเลยนะครับในการละหมาดซุนนะห์2 รอกะอะฮ์เพราะฉะนั้นนะครับเวลาเราตื่นขึ้นมาละหมาดซุบฮ์เนี่ยเราก็ละหมาด2 รอกะอะฮ์ก่อนแล้วก็อีกช่วงเวลาหนึ่งนะครับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ห้ามในการละหมาดนะครับหลังจากการละหมาดอัสรแล้วเดี๋ยวมาดูเหตุผลนะครับทำไมห้าม
เคยได้ยินไหมครับทำไมถึงห้ามละหมาดทำไมครับตัวละเดี๋ยวมาดูกันอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวมาดูคำอธิบายมาดูตัวบทหะดีษก่อนนะครับหะดีษเนี่ยนะครับเป็นนะครับรายงานจากท่านอับดุลลาห์อิบนีอับบาสนะครับรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาทั้งท่านอับดุลลาห์นะครับพ่อของท่านนะครับอิบนีอับบาสเนี่ยก็เป็นซอฮาบะห์ทั้งคู่เลยเวลาเราจะนะครับจะเรียกท่านเนี่ยเราก็จะบอกว่ารอฎิยัลลอฮุอันฮุมเนี่ยแปลว่าหลายๆคนแปลว่าบรรดาซอฮาบะห์หลายคนถ้าสองคนเนี่ยเขาจะบอกว่ารอฎิยัลลอฮุอันฮุมาถ้าคนเดียวเนี่ยรอฎิยัลลอฮุอันฮูนะครับเอาละไม่เป็นไรนะครับหะดีษจากท่านอับดุลลาห์อิบนีอับบาสนะครับรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาได้บอกกับนะครับบอกกับพวกเราให้ได้รับรู้ไว้นะครับว่าชาฮิดะอินดีริจาลุมมารดียูนะวะอัรฎอฮุมอินดีอุมารนะครับประโยคนี้นะครับในทางภาษาหรือในทางวิชาการเนี่ยถ้าเป็นคนที่นะครับเป็นคนทั่วไปเนี่ยค่อนข้างที่จะยากนิดนึงถ้าแปลตามนะครับแปลตามคำเลยเนี่ยงงในทางภาษาแล้วเขาเรียกว่าจุมละอิสติรอดียะนะครับหรืออิอัติรอดียะเอาละมาดูนะครับในคำรายงานของท่านอับดุลลาห์อิบนีอับบาสนะครับได้บอกเอาไว้อย่างนี้ว่าบรรดากลุ่มชนนะครับบรรดากลุ่มชนหนึ่งนะครับที่เป็นผู้คนหลายๆคนเนี่ยในกลุ่มชนนะครับที่มาบอกกับท่านอับดุลลาห์อิบนีอับบาสเนี่ยนะครับเป็นกลุ่มคนที่ได้รับความพึงพอใจทั้งหมดเลยคือเป็นคนที่สามารถที่จะเชื่อถือในคำรายงานของเขาได้หะดีษนี้แสดงให้รู้ว่านะครับคำบอกเล่าระหว่างซอฮาบะห์ด้วยกันเนี่ยเป็นคนจำนวนมากเป็นคนจำนวนหลายคนเลยที่มาเล่าให้ท่านอับดุลลาห์อิบนีอับบาสได้ยินนะครับเขาบอกว่าบรรดากลุ่มชนที่ได้รับความพึงพอใจนะครับได้มาบอกนะครับมายืนยันมาบอกให้กับท่านอิบนุอับบาสนะครับอับดุลลาห์อิบนีอับบาสให้ฟังว่ายังไงว่าอัรฎอฮุมอินดีอุมารนะครับแล้วท่านอุมัตเองท่านอุมัตเนี่ยก็คือท่านคอลีฟะท่านที่สองในอิสลามของเราที่ดำรงหน้าที่ในการที่จะเป็นผู้นำหลังจากที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเสียชีวิตไปแล้วนะครับสำคัญหะดีษนี้ตั้งใจฟังนิดหนึ่งนะครับท่านอับดุลลาห์อิบนีอับบาสบอกนะครับในบรรดากลุ่มชนที่นำคำรายงานมาบอกมีท่านอุมัตอยู่ด้วยมาบอกว่าอย่างไงครับมาบอกว่าอันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าท่านแท้ที่จริงแล้วท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นนะครับนะฮาอานิสศอลาติบะอ์ดัสซุบฮีท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ห้ามอานิสศอลาติจากการที่จะละหมาดหลังจากละหมาดซุบฮีเรียบร้อยแล้วแสดงให้รู้ว่าหลังจากละหมาดซุโบห์นั้นมีละหมาดซุนนะห์ไหมครับไม่มีต้องรอเวลาไปจนถึงการละหมาดดูฮาการละหมาดนะครับไล่เรียงไปแต่ถามว่าในตัวบทหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่พูดถึงการห้ามละหมาดหลังจากละหมาดซุโบห์นั้นมีเวลาจำกัดไหมมีห้ามไปจนถึงเวลาไหนนบีบอกยังไงครับบอกว่าฮัตตาตัชรุกุชัมซุ
นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมห้ามละหมาดหลังจากละหมาดซุบฮ์จนกระทั่งดวงอาทิตย์นั้นขึ้นหรือลงตอนเช้านี่ซุบฮ์นะครับนบีห้ามเนี่ยห้ามจนกระทั่งการขึ้นของดวงอาทิตย์ไปแล้วเป็นหลักแล้วนะครับไม่ใช่ว่าห้ามแม่หลังซุบฮ์ไล่ยาวไปทำอะไรไม่ได้เลยทำได้นบีไล่ไปนะครับจนกระทั่งถึงเวลาที่ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วเดี๋ยวมาดูตอนที่ดวงอาทิตย์ขึ้นนั้นมันมีพิธีกรรมอะไรของบรรดาพวกมุชริกีนบ้างบรรดาคนที่ตั้งภาคีกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขามีอิบาดะห์ของเขาในช่วงเวลานี้แต่นบีห้ามการละหมาดช่วงนี้ไว้ก่อนเพราะอะไรสาเหตุอะไรเดี๋ยวมาดูกันนบีก็พูดต่อไปนะครับว่าวะบะดันอัศรีฮัตตาตักรุบะนะครับและก็ห้ามจากการละหมาดหลังจากการละหมาดอัสรีจนกระทั่งถึงตะวันคอยหรือตะวันหรือยังไงครับตกดินมาชาอัลลอฮ์สองเวลาละที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นห้ามเดี๋ยวถ้าเราไม่ได้ศึกษานะครับบางคนเนี่ยพยายามที่จะเก็บการละหมาดพยายามที่จะเก็บการซิกรุลลอฮ์เพราะฉะนั้นแล้วในช่วงเวลานี้เรายังทำอิบาดะห์อย่างอื่นได้ไหมได้จะไปซิกรุลลอฮ์จะไปอ่านอัลกุรอานได้ไหมได้แต่ยกเว้นของการละหมาดสุนนะห์เอาไว้แต่ในส่วนของการละหมาดถ้าสมมุติมันติดภารกิจอะไรเดี๋ยวมาดูข้อยกเว้นมันมีเรามาดูนะครับคำอธิบายนะครับมีอีกหะดีษหนึ่งนะครับที่พูดถึงในเรื่องของการห้ามละหมาดในช่วงเวลานี้อีกหะดีษหนึ่งหะดีษนี้นะครับบันทึกนะครับรายงานจากท่านอบีซาอีดอันคุดรีนะครับรอฎิยัลลอฮุอันฮุอัลลอฮฺซุลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอละนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเอาไว้นะครับว่าลาศอลาตะบะดัสซุบฮิฮัตตาตะรตาฟีอัชชัมซุคำรายงานนะครับใช้คนละคำกันนะครับใช้คนละคำกันอันแรกบอกนะครับฮัตตาตัชรุกอฮัตตาตัชรุกออันนี้บอกตารตาฟีอัชชัมซุนบีบอกนะครับว่าท่านทั้งหลายอย่าได้ละหมาดหลังจากละหมาดซุบฮีจนกระทั่งที่ดวงอาทิตย์นั้นมันขึ้นนะครับมีสำนวนนะครับมีความหมายเหมือนกันเสร็จแล้วนบีบอกว่าลาศอลาตะบะดัลอัชริฮัตตาตะกีบัชชัมซุและก็อย่าได้ละหมาดนะครับหลังจากการละหมาดอาซัดจนกระทั่งดวงอาทิตย์นั้นตกแล้วนะครับห้ามละหมาดเลยอย่าได้ละหมาดมาดูนะครับว่าคำรายงานนะครับแล้วก็คำอธิบายของหะดีษเนี่ยเขาบอกยังไงครับเขาบอกว่าอัศฮาบะตุลิดวานุลลอฮ์อะลัยฮิมอัจมาอีนอาดูลุลลาชักกะฟีชะฮาดาติฮิมวะซิดกินฮะดีซิฮิมเขาบอกนะครับว่าแน่นอนว่าบรรดาซอฮาบะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุมนะครับบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยทุกคนเลยนะครับว่าซอฮาบะห์ของนบีนั้นมีความเชื่อน่าเชื่อถือมีความยุติธรรมมีความเคร่งครัดในหลักการในคำสอนของอันอิสลามซอฮาบะห์ทุกคนนะครับอย่าปฏิเสธห้ามว่าร้ายห้ามกล่าวร้ายกับบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็การที่เราจะต้องเชื่อว่าซอฮาบะห์ทุกคนนั้นมีความน่าเชื่อถือนั้นแบบไม่ต้องสงสัยด้วยห้ามสงสัยนะครับในความยุติธรรมในความน่าเชื่อถือของบรรดาซอฮาบะห์
จะมาว่าซอฮาบะห์คนนี้เนี่ยเชื่อได้ไหมนะครับไม่ได้ต้องยอมรับนะครับแล้วก็ความสัตย์จริงในคำพูดในคำรายงานของบรรดาซอฮาบะห์พูดอะไรเนี่ยนะครับถ้าเป็นซอฮาบะห์ที่นะครับได้รับสถานะว่ามีความน่าเชื่อถือแล้วเนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องให้ความไว้วางใจแล้วก็ให้ความเชื่อถือในซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสร็จแล้วเนี่ยนะครับว่าก็เดกรอลนะครับอิบนุอับบาสตัสกียะติฮิมฟีซอดรินฮะดีซิฮิท่านอิบนุอับบาสเองนะครับก็ให้การนะครับให้การรับรองกับบรรดาซอฮาบะห์ที่ได้นำคำรายงานหะดีษข้างต้นนี้มาพูดแล้วก็มารายงานแล้วก็มาเล่าต่อนะครับว่าแล้วก็ยังอธิบายถึงนะครับว่าความประเสริฐของท่านอุมัรหะดีษต้นเนี้ยยังพูดถึงความประเสริฐของท่านอุมัรอีกด้วยเวลาเราได้ยินนะครับหะดีษต้นนี้แล้วก็ได้ยินการยอมรับของซอฮาบะห์ด้วยกันแล้วเนี่ยเราจะเชื่อได้ไหมเหมือนกับตอนที่พวกชีอะห์มันด่าท่านอุมัรชีอะห์เนี่ยมันด่านะครับมันด่ามันขอให้ท่านอุมัรนั้นเป็นชาวนรกให้ตกนรกวายวอดไปไม่ได้แล้วไม่ได้เด็ดขาดนะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็บอกว่าบัยนะฟัลันฟารูกีวะอันนะฮูอักตาลุฮุมอาดาละตันนะครับก็เป็นการให้ความประเสริฐกับด้านนะครับด้านอุมัรแล้วก็ซอฮาบะห์นะครับจำนวนมากของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเอาไว้เขาบอกนะครับว่าที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ห้ามนั้นนะฮาอันศอลาตินนาฟิลาติฟีวักตัยนีบะดัสซุบฮิฮัตตาตัชรุกะอัชชัมซุวะบะดันอัศริฮัตตาตักลิบะนะครับฮัตตาตักรอบะที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมห้ามจากการละหมาด2เวลาด้วยกันนั้นเป็นการห้ามละหมาดสุนนะห์ละหมาดที่เป็นศอลาตุนนาฟิละห์แปลว่าละหมาดสุนนะห์ต่างๆห้ามนะครับห้ามเด็ดขาดเลยที่ห้ามนั่นก็คือห้ามจากการละหมาดหลังจากละหมาดซุบฮีจนกระทั่งดวงอาทิตย์นั้นขึ้นเสร็จแล้วก็ห้ามจนกระทั่งหลังจากการละหมาดอาซัดจนดวงอาทิตย์นั้นตกไปดวงอาทิตย์ตกแล้วเนี่ยสามารถที่จะละหมาดได้เพราะหลังจากละหมาดหลังจากที่ดวงอาทิตย์ตกแล้วเนี่ยเป็นการละหมาดมักริบอัลฮัมดุลิลละห์เสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็บอกว่าฮิกมะห์ของการห้ามนั้นนั่นก็คือว่าอันนัชชัมชะตัรรกุวะตักรบุบัยนะกอรนาอัชชัยฏอนีที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับข้อคิดหรือข้อเตือนใจหรือฮิกมะห์ในที่นี้นั่นก็คือว่าแต่ที่จริงแล้วตอนที่ดวงอาทิตย์นั้นมันขึ้นระหว่างที่ตอนดวงอาทิตย์นั้นมันจะขึ้นเนี่ยแล้วก็ตอนที่ดวงอาทิตย์นั้นมันตกเนี่ยนะมันอยู่ระหว่างอะไรเขาทั้งสองของชัยฏอนช่วงเวลาที่ดวงอาทิตย์นั้นจะขึ้นและก็ดวงอาทิตย์ตกนั้นอยู่ระหว่างเขาในที่นี้ไม่ใช่ภูเขานะครับอยู่ระหว่างเขาทั้งสองข้างของชัยฏอนแสดงให้รู้นะครับว่าชัยฏอนนั้นมีเขาไม่ใช่แค่วัวควายแพะแกะเท่านั้นที่มีเขาอัลฮัมดุลิลละห์
ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมห้ามเนี่ยนะครับก็เพราะอันเนื่องมาจากว่าดวงอาทิตย์มันจะไปอยู่ระหว่างเขาของชัยฏอนทั้งสองเสร็จแล้วนะครับว่าฟานะฮาอานิศศอลาติฮินาอิดินฮัดรันมินตาชับบุฮิบินมุชริกีนะที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมห้ามจากการละหมาดช่วงเวลานี้เนี่ยก็เพราะอันเนื่องมาจากว่ามันนั้นจะการที่เราจะไปละหมาดนั้นมันจะไปทำในสิ่งที่มันคล้ายคลึงกับนะครับบรรดาพวกมุชริกีนพวกที่ตั้งภาคีกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะมันจะมีนะครับมันจะมีพวกที่บูชานะครับบูชาชัยฏอนบูชาซาตานเขาเรียกว่าบรรดาพวกที่บูชาไฟนะครับเขาจะไปอิบาดะห์จะไปทำนะครับการเคารพสักการะในช่วงเวลานี้นะครับเอามาดูต่อเสร็จแล้วเนี่ยนะครับว่าในเรื่องของการที่เรานั้นจะไปนะครับจะไปละหมาดถ้าสมมุติถ้าจะไปละหมาดจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีหุกมอะไรเกิดขึ้นในตอนที่เราไปละหมาดในตอนที่ดวงอาทิตย์นั้นกำลังขึ้นและก็กำลังตกนะครับเอามาดูนะครับในหุกมของศาสนาเนี่ยนะครับการที่เราจะไปละหมาดในช่วงที่ดวงอาทิตย์นั้นกำลังขึ้นหรือกำลังตกนั้นถ้าไม่ได้มีเหตุอะไรเลยเนี่ยนะครับถ้าไม่ได้มีสาเหตุอะไรเลยสมมุติว่าวะยิโซเลเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับจะเป็นคนที่เคร่งครัดหรือใครก็ตามที่จะเป็นคนที่เคร่งครัดในเรื่องราวของการละหมาดซุนนะห์ต่างๆโดยปกติแล้วจะละหมาด2 รอกะอัตก่อนละหมาดซุบฮ์เป็นประจำโดยปกตินะครับละหมาดเป็นประจำเลยแต่วันนี้สมมุตินะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยลืมนะครับก็เอาแหละด้วยความที่เราเคร่งครัดเราทำเป็นประจำนะครับถ้าไปทำนะครับไปทำโดยที่เรามีสาเหตุเนี่ยก็ยังสามารถที่จะพอที่จะพูดกันได้พอที่จะทำได้แต่ถ้าทำโดยที่ไม่ได้มีสาเหตุแล้วเนี่ยนะครับในทัศนะของท่านอิหมัมนาวาวีนะครับเขาบอกเอาไว้อย่างนี้นะครับว่าถ้าไปทำแล้วเนี่ยนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่กะรอฮะแปลว่าสิ่งที่น่ารังเกียจมากและคำว่ากะรอฮะของท่านอิหมัมนาวาวีเนี่ยนะครับท่านบอกยังไงครับท่านบอกว่าตะฮลีมุลลาตันซีฮะอะลันอัศอฮะอิหมัมนาวาวีบอกนะครับว่าไอ้คำว่ามักรุหรือสิ่งที่เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจนั้นนะครับเอาง่ายๆนั่นก็คือว่ามันนั้นนะครับตะฮรีมด้วยเป็นการห้ามโดยที่การห้ามเนี่ยนะครับว่ามันไม่มีทางที่จะรอดไปจากหุกมหรือไม่มีทางรอดที่จะไปถึงขั้นที่มันจะซอได้หรือจะถูกได้ไม่มีทางเอาง่ายๆถ้าสมมุติถ้าจะไปละหมาดแล้วเนี่ยในช่วงเวลาเนี่ยนะครับไม่มีทางที่จะถึงขั้นเอาง่ายๆนั่นก็คือว่ามันฮารอมนั่นแหละมันห้ามละหมาดนั่นแหละแต่นะครับท่านอิหมัมชาฟิอีนะครับรอฮิมะฮุลลอฮ์อิหมัมชาฟิอีของเรานะครับท่านบอกว่ายังไงฟะยายูซุซาลิกะชาฟิอีบิลากะรอฮะติกะมายูซะไอดอนมุตละกอน
นาฟาลีบิฮารอมมักกะห์เขาบอกท่านอิหมัมชาฟิอีรอฮิมะฮุลลอฮ์เนี่ยนะครับบอกว่าอนุญาตสามารถที่จะละหมาดได้โดยที่ท่านอิหมัมชาฟิอีบอกนะครับว่าถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่น่ารังเกียจด้วยคือสามารถที่จะกระทำได้แต่การที่ท่านอิหมัมชาฟิอีรอฮิมะฮุลลอฮ์นะครับบอกว่าจะทำได้ก็ต่อเมื่อเป็นการทำที่เรียกว่าเป็นการทำละหมาดที่เป็นสุนนะห์สถานที่เดียวที่ท่านอิหมัมชาฟิอีนะครับรอฮิมะฮุลลอฮ์เนี่ยบอกว่าทำได้นั่นก็คือทำที่มักกะห์เท่านั้นเอาแหละนะครับนี่เป็นคำนะครับเป็นคำพูดส่วนนะครับท่านอิหมัมนะครับเอาเนี่ยอันนี้เป็นหุกมของศาสนาแต่ให้เราเข้าใจนะครับว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเรากลับไปหาหุกมของท่านนบีนั่นก็คือว่าท่านนบีนั้นห้ามในการที่จะละหมาดในช่วง2เวลานี้นะครับเอานี่ก็คือสิ่งนะครับสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดเอาไว้นะครับเสร็จแล้วนะครับในสิ่งที่เราได้นะครับความเข้าใจในตัวบทหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะครับสิ่งหนึ่งนะครับที่เราได้จากตัวบทหะดีษ2ต้นของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นก็คือว่าท่านอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุนั้นเป็นบุคคลหนึ่งนะครับในผู้ที่มีความประเสริฐที่สุดในเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะมีใครมาว่าท่านอุมัรเนี่ยเป็นคนที่ทำไมไม่เคร่งครัดในหลักการได้ไหมไม่ได้คอลีฟะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีเคยจะให้การรับรองอะลัยกุมบิสุนนะตีวะสุนนะตินกุรฟะอัรรอชิดีนอันมะฮดียีนะจำเป็นบนพวกท่านต้องยึดเอาไว้ในสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็ยึดเอาไว้ในสุนนะของบรรดาคอลีฟะห์ก็มีท่านอบูบักรนะครับท่านอุมัรท่านอุสมานท่านอาลีเวลาเราได้ยินชื่อนะครับบรรดาซอฮาบะห์หรือบรรดาคอลีฟะห์เนี่ยต้องกล่าวสรรเสริญนะครับกล่าวขอความพึงพอใจจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆนี่คือสิ่งที่นะครับศาสนาได้วางเอาไว้ให้กับเราทั้งหมดเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมีตัวบทหะดีษที่พูดถึงการห้ามละหมาดในเรื่องของช่วงเวลาอีกจำนวนหลายต่อหลายหะดีษเลยอินชาอัลลอฮ์นะครับไว้มีโอกาสเราก็จะได้มาไล่เรียงไปนะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะมาทำความเข้าใจในหุกมของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะอย่าลืมนะครับว่าในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นมันมีหุกมในการที่จะอนุญาตมีในการที่จะอะไรล่ะห้ามในการที่จะส่งเสริมในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจริงแล้วเนี่ยผมเตรียมนี่ซอฮีฮ์บุคอรีนะครับเตรียมซอฮีฮ์บุคอรีเอาไว้ด้วยมีทั้งฉบับที่แปลเป็นภาษาไทยแล้วก็มีฉบับที่มีคำอธิบายของนักวิชาการซาลัฟด้วยนะครับเราต้องเอาความเข้าใจนะครับเพราะเราบอกนะครับเราเชื่อมั่นในยุคนะครับในยุคซาลัฟยุคที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้ให้การรับรองเอาไว้แต่ไม่ได้หมายความว่าซาลัฟทุกคนนั้นเราจะเอามาได้ทั้งหมดไม่ได้นะครับต้องมีหลักเกณฑ์นะครับที่นักวิชาการได้วางเอาไว้แล้วก็บรรดาครูบาอาจารย์นะครับในยุคอดีตในยุคของเรานะครับที่ให้การยอมรับแล้วก็ให้การปฏิบัติเป็นแนวทางให้กับเราได้
แลเห็นเอาไว้นะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับเสร็จแล้วก็เราจะมาดูอินชาอัลลอฮ์ครั้งต่อไปเนี่ยนะครับอะไรนะครับอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวครั้งต่อไปนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับเดี๋ยวครั้งต่อไปมาเรียนนะครับในเรื่องของตัวบทหะดีษนะครับที่พูดถึงในกรณีของการที่ห้ามละหมาดตอนที่ดวงอาทิตย์ตรงหัวนี่คือความสำคัญนะครับอย่ามองว่าเป็นเรื่องเล็กๆละหมาดก็ละหมาดได้ทุกเวลาเลยนะครับไม่ได้บางคนบอกโอ้ยละหมาดเป็นอิบาดะห์ทำไมจะทำไม่ได้ทำไม่ได้ก็เพราะว่ามีตัวบทของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาห้ามไม่ได้ห้ามอะไรล่ะไม่ได้ห้ามเพราะว่าความรู้สึกของเราถ้าใช้ความรู้สึกของเรานะวะยุซอเลละหมาดตอนเที่ยงเนี่ยถ้าจะใช้สมองปัญญาของเราคิดนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมคิดได้นะตอนนี้นั่นก็คือว่าตอนเที่ยงตอนที่ดวงอาทิตย์มันขึ้นตรงหัวเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ร้อนที่สุดแล้วเอาสติปัญญาไปคิดนะใช่ไหมตัวละเอาสติปัญญาไปมองในหุกมของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเดี๋ยวไปดูนะครับแล้วก็มีช่วงเวลาอีกเยอะมากละหมาดอีดจะละหมาดตอนไหนที่พูดถึงดวงอาทิตย์นะครับพูดถึงเวลาที่นะครับต้องห้ามต่างๆในการละหมาดอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวครั้งต่อไปนะครับเดี๋ยวเตือนผมด้วยถ้าไม่ลืมอินชาอัลลอฮ์ผมตอนแรกเนี่ยเตรียมเรื่องเอาไว้โต๊ะบอลถามผมในเรื่องของการละหมาดที่เป็นวิธีการที่เป็นสุนนะห์นะครับต่างๆในการปฏิบัติในละหมาดฟัดดูต่างๆอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวก็ครั้งหน้านะครับแบ่งเวลาครึ่งหนึ่งพูดถึงช่วงเวลาที่ต้องห้ามตอนที่ดวงอาทิตย์นั้นขึ้นตรงศีรษะนะครับตรงแล้วเนี่ยเสร็จแล้วไล่ไปตอนไหนเราถึงจะเริ่มละหมาดตอนที่เราละหมาดบ่ายได้ละหมาดตอนที่ดวงอาทิตย์คอยได้อินชาอัลลอฮ์นะครับก็ยังพอมีเวลาอยู่อีกประมาณนะครับ10 นาทีนะครับก็นะครับใจความสำคัญของหะดีษทั้งสองต้นนะครับก็เดี๋ยวดูคำอธิบายนิดหนึ่งนะครับในเรื่องของนะครับตัวบทหะดีษที่พูดไปข้างต้นเนี่ยคำแรกนะครับที่เราได้ยินในตัวบทหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับที่บอกว่าชาฮิดะอินดีเนี่ยในตัวบทหะดีษนะครับเขาอธิบายว่าชาฮิดะอินดีนั่นก็คืออะลานีวะอัคบารอนีคำว่าอะลานีวะอัคบารอนีเนี่ยแปลว่าบอกกับฉันนะครับในตัวบทหะดีษที่บอกว่ามีซอฮาบะห์มาบอกกลุ่มของบรรดาซอฮาบะห์จำนวนมากมาบอกเนี่ยเขาบอกก็คือมาเล่าให้ฉันฟังแล้วก็มาบอกให้กับฉันฟังเขาบอกต่อนะครับคำอธิบายก็บอกลิจาลุนนะครับลิจาลุนมารดียูนาเขาบอกจำนวนกลุ่มชนที่ได้รับความพึงพอใจนั้นคำว่าได้รับความพึงพอใจหรือกลุ่มชนนั้นเขาอธิบายอย่างนี้นะครับว่าอาดูลุลลาชักกาฟีซิดกิฮิมวาดีนิฮิมจำนวนกลุ่มคนนะครับที่ได้รับความพึงพอใจนั่นก็คือความซื่อตรงนะครับความเชื่อใจความมั่นอกมั่นใจนะครับโดยแบบไม่ต้องสงสัยในกลุ่มชนที่มารายงานหะดีษข้างต้นนี้ไม่ต้องไปนั่งนะครับไปดูที่นักรายงานคนนี้มีคนที่น่าเชื่อถือไหมไม่น่าเชื่อไม่ต้องกลุ่มชนนี้ทั้งหมดนะครับไม่ต้องสงสัยแล้วก็ในเรื่องราวของความเคร่งครัดในศาสนาของเขาด้วยอุมัตอย่างนั้นนะครับบรรดาซอฮาบะห์ไม่มีบะดะซุบฮีนะครับเขาบอกคำว่าหลังจากละหมาดหลังจากซุบฮ์แล้วเนี่ยเขาอธิบายอย่างนี้นะครับว่าบะดะศอลาตินซุบฮี
หลังจากที่ละหมาดซุบฮ์เสร็จสิ้นแล้วไม่ใช่สมมุตินะครับครูฮัสซันผมพอดีว่าสมมุติวันเนี้ยผมนี่แย่เลยนะครับเลี้ยงลูกสมมุตินะครับสมมุติเอาแย่นอนไม่หลับหรือครูฮัสซันไปไลฟ์สดนะครับงานบรรยายปรากฏว่าครูฮัสซันนะครับละหมาดซุบฮ์สมมุติตีสี่สักตีสี่40 นาทีสมมุติใครคนใดคนหนึ่งก็ตามตื่นนะครับไปตอนประมาณตี 5เดี๋ยวฟังผมมาแล้วบอกว่าหลังจากละหมาดซุบฮ์ของมัสยิดนะเขาละหมาดบางที่เนี่ยประมาณ15 นาทีนะครับเขาถึงจะอิกอมะห์หลังจากที่อาซานแล้วเนี่ยเขาละหมาดเสร็จสิ้นกันไปแล้วเดี๋ยวฟังไปบอกว่าเขาละหมาดซุบฮ์เสร็จแล้วเนี่ยไปละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิดไม่ทันแล้วก็ห้ามละหมาดเลยต้องละหมาดฟัรดูให้เสร็จเสียก่อนการละหมาดซุนนะห์นั้นถึงจะเป็นที่ต้องห้ามเข้าใจนะครับเข้าใจมาดูต่อนะครับไอ้คำว่าตัชนะครับไหนไอ้คำว่าฮัตตาตัชรุกัชชัมซุนะครับเขาบอกก็คือนะครับในตอนที่ดวงอาทิตย์นั้นนะครับคือตอนที่ดวงอาทิตย์นั้นมันกำลังขึ้นเนี่ยนะครับเขาบอกเป้าหมายในที่นี้ก็คือนะครับก็คือตอนที่ดวงอาทิตย์นั้นมันกำลังจะขึ้นกำลังจะฉายแสงขึ้นนะครับแล้วก็เช่นเดียวกันนะครับเขาบอกไอ้ตอนที่หลังจากอาซัดแล้วเนี่ยก็คือหลังจากละหมาดอาซัดบะดาซอลาตินอัสรีหลังจากละหมาดอาซัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วคำหนึ่งที่เราส่วนมากนะครับที่จะได้เจอในตัวบทหะดีษที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกลาซอลาตาลาซอลาตาเนี่ยนะครับในความหมายในคำอธิบายก็บอกว่านับยูบิมะนาอันนะยูคำว่าอย่าละหมาดเนี่ยไม่ใช่หมายความว่าละหมาดก็ได้หรือทำได้ในการละหมาดนบีบอกนะครับว่าก็คือการความหมายในที่นี้ก็คือนะยูห้ามละหมาดเลยละหมาดไม่ได้นี่ตัวบทชัดเจนไหมชัดเจนมีคีรามไหมไม่มีสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่ห้ามเลยนะครับหลังจากละหมาดฟัรดูทั้งซุบฮีแล้วก็อาซัดไปแล้วเนี่ยสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในความหมายนั่นก็คือการห้ามนะครับและในตัวบทหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่พูดนะครับว่าตากีบัชชัมซุตอนหลังจากละหมาดอาซัดและตอนที่ดวงอาทิตย์นั้นมันตกเนี่ยเขาอธิบายว่าอย่างไงเขาบอกตะกรีบุชชัมซีวายตะกามิรุกูรูบิฮาก็คือนะครับตอนที่ดวงอาทิตย์นั้นมันตกแบบตกยังไงมืดแบบภาษาบ้านผมมานะภาษาคนของเขาบอกมืดตึ๊บเคยได้ยินไหมว่าจะอะไรมืดตึ๊บเลยมองอะไรไม่เห็นเลยนั่นแหละตอนนั้นน่ะนะครับเขาบอกจนกระทั่งเนี่ยจนกระทั่งดวงอาทิตย์มันตกแล้วเนี่ยถ้ามันตกแบบมืดเลยดวงอาทิตย์ที่มันไม่มีแสงแล้วเนี่ยนะครับก็เป็นช่วงเวลาที่ต้องห้ามในการละหมาดอินชาอัลลอฮ์ได้ผมว่ามันมีความสำคัญนะครับในการที่เราจะปฏิบัติอิบาดะห์ไม่ใช่ว่าเราจะปฏิบัติแบบลวกทำกันไปทีนึงละหมาดไปก่อนแล้วก็ไปดูกลมของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผมเคยบอกหลายที่นะครับว่าเราจะเข้าใจอิบาดะห์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้นั้นต้องรู้จักแล้วก็ต้องเรียนนะครับในสิ่งที่เป็นตัวบทหลักฐานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับหน้าที่ของเราหน้าที่ของผมนะครับ
แต่ละเป็นหน้าที่ที่จะไปค้นคว้านะครับแล้วก็ทำความเข้าใจแล้วก็มอบในสิ่งที่มันชัดเจนให้นะครับทำเนี่ยไปทำสามารถที่จะไปปฏิบัติในอิบาดะห์ได้เวลาฟังแล้วก็จะปฏิบัติสุนนะอะไรก็แล้วแต่สมมุติถ้าจะไปละหมาดนะครับละหมาดหลังจากที่เราลืมสุนนะอะไรก็แล้วแต่ก็ได้ไปปฏิบัติได้ถูกต้องนะครับอินชาอัลลอฮ์ใครมีอะไรสงสัยตรงไหนบ้างไหมครับเคยเรียนไปแล้วเนี่ยนะครับเนี่ยเคยเรียนไปแล้วใช่ไหมครับหะดีษต้นหนึ่งที่ผมเคยพูดในสงครามอะไรนะครับในสงครามคอนดักใช่ไหมครับวะยีในสงครามคอนดักที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านนั้นติดเขาเรียกว่าติดพันในการสู้รบซอฮาบะห์กลุ่มหนึ่งมาหานบีบอกนบีฉันเนี่ยเกือบที่จะไม่ได้ละหมาดอะไรเดี๋ยวผมดูให้นะครับไหนที่ซอฮาบะห์กลุ่มหนึ่งนะครับที่มาบอกกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับที่ท่านนบีได้ทำสงครามคอนดักกับบรรดาพวกกุฟาร์กุเรชนะครับที่ซอฮาบะห์นะครับที่มาหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่บอกว่าฉันนั้นเกือบที่จะไม่ได้ละหมาดอัสซัดเกือบที่จะไม่ได้ละหมาดอัสซัดจนกระทั่งดวงอาทิตย์นั้นเกือบที่จะตกแล้วในความเข้าใจของหะดีษเนี่ยถ้าเราดูในตัวบทหะดีษที่เรียนวันนี้กับหะดีษก่อนเสร็จแล้วเนี่ยนบีเองก็ยังบอกนบีบอกวัลลอฮิมาศ็อลลัยตุฮานบีเองก็บอกฉันเองก็ยังไม่ได้ละหมาดตอนที่ดวงอาทิตย์นั้นเกือบจะตกแล้วแสดงว่านบีไปละหมาดอะไรละหมาดอัสซัดตอนที่ดวงอาทิตย์นั้นเกือบจะตกแล้วนบีไปละหมาดเสร็จแล้วเนี่ยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกนะครับว่าท่านนั้นก็ไปที่ไหนไปที่บุตฮานไปที่หุบเขาแล้วก็นะครับเดินทางไปที่หุบเขาแล้วก็ไปอาบน้ำละหมาดช่วงเวลาที่ท่านนบีได้สนทนากับบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยดวงอาทิตย์เกือบตกแล้วเดินทางไปอีกที่หนึ่งแล้วก็ไปทำการอาบน้ำละหมาดเสร็จแล้วก็นะครับอาบน้ำละหมาดเสร็จแล้วก็ไปละหมาดอะไรละหมาดอัสซัดก่อนนะครับเพราะนบีเกือบอย่าลืมนะครับเวลาที่มันจะเข้าละหมาดมักริบนี่นั่นก็คือตอนที่ดวงอาทิตย์นั้นทำไมนะครับนั่นแหละก็คือตัวบทหลักฐานนะครับเสร็จแล้วนบีก็หลังจากที่นบีละหมาดอัสซัดเสร็จแล้วนบีละหมาดอะไรต่อเลยมักริบต่อแสดงว่าเวลามันต่อกันเลยนี่ก็คือตัวบทนะครับเสร็จแล้วถ้าการที่เราจะกอฎอนะครับหรือการละหมาดชดใช้ในสิ่งที่เรานั้นมันติดนะครับหรือมันมีอุซรนะครับในการที่จะนะครับไม่ว่าจะเป็นในการที่เราจะขึ้นรถหรือการที่จะไปทำงานติดอยู่บนนะครับบนถนนหนทางอะไรก็แล้วแต่หน้าที่ของเรานะครับช่วงเวลาที่พ้นความยุ่งความลำบากหรือสิ่งที่มันเป็นอุปสรรคนั้นให้เรานั้นรีบในการที่จะชดใช้นะครับบางคนบอกผมเคยได้ฟังนะครับมีโอกาสได้ฟังท่านอาจารย์ฟาริดรอฮิมะฮุลลอฮ์นะครับเวลาที่เราจะชดใช้นั้นให้ชดใช้ละหมาดอะไรก่อนสมมุติเราลืมละหมาดนะครับละหมาดอันไหนก่อนลืมละหมาดบ่ายเนี่ยเวลามันเข้าไปในอัสลีแล้วละหมาดชดใช้ไหนก่อนบางคนก็บอกยังไงล่ะเคยได้ยินเขาบอกนะครับว่าแม่มันเข้าเวลาเราอัสซัดแล้วแต่ต้องละหมาดอัสซัดก่อนเวลาเราเข้าใจตัวบทหลักฐานการนำเสนอนะครับหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเหมือนกับหะดีษที่เราเคยพูดกันไปนบีจะทำการละหมาดนะครับที่ท่านนบีนั้นไม่ได้ละหมาดก่อนเสร็จแล้วก็มาทำนะครับในการละหมาดช่วงเวลานั้นทันทีเลยนะครับก็หมดเวลานะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับขอดุอานะครับขอดุอาให้ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับให้
นักเรียนรู้ที่นี่ทุกคนนะครับมีความเข้าใจนะครับมีความสมบูรณ์ในการประกอบอิบาดะห์ของเรานะครับแล้วก็เอาความรู้นะครับความรู้ที่ผมให้วันนี้นะครับจะเกิดประโยชน์มากที่สุดเลยนะครับผมจะได้ผลบุญนะครับพี่น้องจะได้ปฏิบัติสุนนะปฏิบัติศาสนาได้ถูกต้องก็คือการที่ทุกคนนั้นนำไปปฏิบัติในชีวิตของแต่ละคนผมเองนะครับไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยจนกว่าพวกนะครับจนกว่าทุกคนที่นี้นะครับเอาความรู้มาพูดไปปฏิบัติแล้วก็ไปสอนต่อขอดุอานะครับให้ทุกคนในที่นี้มีสุขภาพแข็งแรงขอดุอาให้วะยีซอเลห์ให้ครูฮัสซันนะครับได้ยืนหยัดอยู่ในสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็ร่วมกันเผยแพร่นะครับมีอะไรตักเตือนกันสิ่งที่ผมผิดพลาดไปอินชาอัลลอฮ์นะครับช่วยกันบอกนะครับเป็นกระจกเงาให้กันและกันนะครับผมเป็นกระจกเงาให้กับทุกท่านที่นี่พี่น้องเป็นกระจกเงาให้กับผมนะครับในการที่จะร่วมกันยืนหยัดฟื้นฟูสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วะสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์